มีวิดีโอเฮียนินวันตง village room tour เตกันเขียนนะเตกันที่หลังโดนะ welcome to วันตง village nature park and resort เดี๋ยวมาให้กงอ่านจังอ่ะเป็นนะไม่เนี่ยเทียนโซลจังอ่ะเกมสรีบอร์เวลลาอ่ะโอ้โหไหนเตเนี่ยไหนกงคุยกันไม่อะลุงเลยเรามีปันตอนจนสุดละมาคนนี้ก็เซลโดนะไหนเฮียนิน entrance a gate main คาโลอมานี่ให้ a gate ได้ปุ๋ยเขาไม่เสียละเด่นให้ cycle เด่นลงถามว่านี่วันตง village main entrance อันนี้ให้ได้ใน beauty โอ้เป็นเด่นลงออกมาบ่เช่าเซลขานตรงที่เซลโดนนี่เดี๋ยวหันสวดเช่าขานนี้ reception counter building เราออกมาดิ่งละมาเฮียนิน parkingเอาเพย์บอกว่าส่วนreception ช่วงนี้กันนั่นสินังไอ้ปอนไลต์ต่างๆแต่เฮียนินลัลทรีนอังเตไลต์เป็นขายมั้งเฮ้ reception แต่เนี้ยช่วงเราชุดหาดำนั่นเตออกมาให้บังจะไปดับบังที่ขายนั่นเตซีลิงจะไปดังได้ครบไหมจงรังว่าเนี่ยคือซีลิงที่ช่วยนั่นเจมามั้งมอยเลยตกตาเฮียนินชุดหาดำนะแล้วหาหน้าออกมาให้เฮียอัน reception counter ตักจูอันนี้มอยครบไหมอันบุงรัวเวลี่ให้ออโต้อินรูมอะimport ชาวสักดอนนี่มั้งที่เฮียนออโต้อินกันเช่นรูมตัวราคาอินบุงรัวข้ามินดาชาวสักอันนี้ reception building เล่ลำเสียระเฮียนให้ที่เฮียนcottage ลำปันนะเขาพยายามจะมีบุญไม่อะจวนให้เตียนน้องปังตาน่าลมตัวไหมคะมินิพาร์คกันนี่แม่งจะเราอมานี่แต่เห็นให้ปีปูเตะออกมาช่วยหันหลอนนะตัวเตะจนให้เห็นอะไรให้ดินฮอลที่ขันเราบกมาน้องปังตานหนุ่มดอนขาไต้หวันต้อง village เห็นเราบกนี่น้องปังอินโดมันติดดอนซาreception นำ building ฮะสุดไลน์ส่วนนี้เดียร์รอนกัลเพเจอร์จ้าระก็เตสลำปันตัวกันเดียกวอลเฉาง่ายมั้งเช่นนั้นตัวก็เตสปันเฉาหน้าการให้เด็กเฮียนินทามังเด็กปันนี้แต่เห็นเราก็มั้งนี่เอ็นทวักกีฬาช่วงนี้ยันนี่เราทามังเด็กการนี่นั่นเราสานี่เราอินังเด็กเป็นติไม่ยังแต่งเกรัมบอดมันเป็นเทคนิคเตะชวนให้mini games อังเตะอาคันเราด่าแต่เฮียนินหันชุดเรียบพอเทนี่ดูจนแต่เฮียนมั่วเบดิ้งกันนะมุดไม่เทคำปกะข้าเฮ็ดไรเฮียนินปันนี้เราด่าจะจะก็เตะตักมาคานินเราอมันนี่สักเฮียขัดยังจีเดียวกับขัดเทียมปกะมั่วอันก็โซเซลคันเฮ็ดไรจังส่วนเวเดียวเฮียเราอมั่วจนแต่เฮียนินเล่นนี่อินcottage นะคะไอเช่นตาให้เห็นไรเฮียนิน cottage A1 to A8 คำตาดิน village hall ค่ะบอกตามอสละมาส่วนนี้จวนชักเละเจ้าเฮียนินลังโซลหลอนนะบอกจวนเฮ็ดละมาทางเฮียนินให้ marking เฮียนเละไปละ dormitoryและ cottage B1 to B7 ค่ะละมาเฮียนินหันเพคานเละตามอให้แต่จังเฮียนินกงปฐุมคำชาวนี้จะลางโซลและ A1 to A8 B1 to B7 และ dormitory นั่นเนี่ยจวนเฮ็ดไรเต็นท์เซนเตียทางเฮียกันเอ็นจวนคูเห็นคนนินดาปินผักคุ้มเต็นท์กายาเรียเทคานินเราเสียมลองปกตินั่นนี่โจ้นี่ที่งั้นเดี๋ยวที่ประเดี๋ยวประกวดเวลออกมาเต็นท์ขาถ้าไก่เทปกันนี่ให้ไล่มุนเฮียนวันตั้งเวลจะเฮียนรวมต้นครบไหมก็เตะช่างขัดเฮียนเด็กกับเฮียนเพย์ที่มาโจ้วันตั้งเวลขันตาเฮียนเล่นนะคะเพย์ที่รูมขาที่ช่างค่ะ
อามันนี่นังเราข้าอมเวบกมอกันเช่นนะฮี A3 อันนี้ว่าเหตุไรอินี่family suite อังคานี่อันลุดชินังติขานรวมชุงฮิโลมาลุน่า entrance เห็นให้ดับcarpet อันนี้ไม่จูข้าเราออกมาจนเฮ็ดลำมาซีรจังเวลามาจังเฮียนินวอลจันนังรู้จีเวลามาเฮียนินให้ดาร์ทลังอินน่าเราออกมาอินชินง่ายอินข้านี่จวนเดียนเฮ็ดลำเอ็นเพย์เฮียนินให้คุมข้าเราออกมาใส่เทบุลังค่ะเลยฟิกซ์ให้คุมโลเฮียนินแลมปอมบอกว่าไอ้ king size bed อันนี้มอยขอบมายาจวน family นี่อังอินเฮ็ดไรเสียเห็นคุมช่องเราด่าบอกก็มั่วเห็นเราฟังสวยจวนนินคุมช่องอะไรข้าน้ำมุดตีร์เทนี่จวนเฮ็ดไรที่ bathroom อันนี้จวนอารมณ์ฮิเลียนอังเรงแต่เห็นนินให้coffee table และชุดนะข้าเราอมบอกก็จวนไลฟ์สวรรค์ดัชวนะอันนี้ตาลำซีระเฮียนินให้กอร์ขายนั่นเต้กติกังข้าเราออกมาเชลฟ์อังคำจนเฮ็ดไลเฮียนิน electric kettle เต้ glass no เต้จนให้ทิ้งปุ๋ยเละยังไงมองหันเสียมในตัวค่ะอมบุกจวนแต่เฮียนินมินิฟริชออกมาตุยประคัดนั้นเราด่าซะอ่ะมั้งจนเห็นดัสบินเต้พอฮีนางมีอัตตากันนิดหน่อยมีเตียงค่ะอันนี้ตาเตียงเฮียนินเฮ็ดลำเฮกำลังดูนะขาเนี่ยซีลิงเห็นเอ็นเวเลยละซีลิงอ่ะพวกฮีดับเวกนั่นมังงะมั่วมอยเล็ดตุกกันนี่จวนอารมณ์เฮเอซีอันนี้บอกอ่ะจวนเห็นมันเฮสันคตะสังลีสังอาอันนี้เฮ็ดหลายรูมเฮมั้งบาร์รูมเอ็นชินังบาร์รูมพอเฮให้กันเด็กเดี๋ยวเราฟังว่าอาเตชเชลวะละมาเฮียนินก็มอตออกมาจนให้ตัวเล็ดเปเปอร์ดันตัวเตยทิ้งไปกินอันเสียมาจงพอเฮดาปินบอกว่ากิจระออกมาชาวเวอร์ออกมาเฮ็ดไรเฮอินบัวในเรียกเล่มีนั่นหลังหงเด็กบอกว่าจนเฮ็ดไรเฮียนินให้ตาเวลโลดานัวบอกว่าไอ้เฮเบสซินข้าออกมาอันนี้ละมาเฮียนินแชมพูและซอฟต์ดิสเพนเซอร์เห็นเราบอกกันว่าข้าอันนี้เฮ็ดไลบาร์รูมจ้ะรูมชวดแต่หิทิ้งเล็กเนี่ยมาเสียให้รูมมาเฮียนิน Wi-Fi เฮียมเราว่าฟอนสิกนัลเห็นจุดที่เราตุกิน5G ปุ๊บเราวันนี้มาปาร์ดารถเตปอยให้มาเล็กอันมังงะรูมมาเฮียนวรันดาลำปังฮีเห็นเวชินี่ละที่ข้านให้วรันดาวิวอันนี้ให้เทนงคอเทจข้าเราหลังนายบอกว่าจวนให้มาลีรันนี่ไหมวิวจุ๊มจวนวรันดาไปเจ้าตบปะปอน่าเห็นให้ชุดนะอันเราเริ่มมาดอกการเตะผมบอกว่าจวนเฮ็ดไลน์สิระเฮียนินกูplug point ตรงผมก็phone charge ปุ๊บอธิบายที่นี่จวนบรันดาดาวชัวเฮียนินเช่นน้ำกดเตจบากอาคารคู่กันทั้งกดเตจช่างเข็นหน้าดังอมโฮค่ะแล้ววินทร์เพย์ปาดบุกมอบารันดาเนี่ยจนให้บารันดาเฮียนินอันนี้สัตว์ลุตุกะอันจาร์เลียนตัวรังจีข้าขันดาบกอันนี้บันตงวิลเลจให้กันเห็นนะคะเนี่ยจนให้ชักกระลังโซลเตอมเวลมาหันฉกขานินโซลหนวมเด็กไม่เฮลออกมาให้ตาเฮียนินหมุนเร็มเด็กไม่ออกมาไล่เตนดากวลเวกมอ
มอยก็ตั้งจานอ่ะปะที่หลังกระตุ้มชินตอนเนี้ยจวนติงเฮียนินให้หันชุดท่าจมนั่นตัวรังจีติขาเราออกมาเห็ดไรหัดอังเตหิเราออกมาช่วงกับเอ็นเชนังอ้อติงเฮียนหัดช่วงอ่ะคันให้การเรนเตมูมันตะกี้น้ำมาปลักเตียวเวก้าเบสินเตตุยข่อยเทนเมติขาเวกมุกมอจะโดนจังกายโดนตุกนีไตเวลฟังก์ชันยังไงมันอีกวันมอย้อนตัวนั้นมีหัดบากะคันเฮ็ดไรเฮียนินหัดเตะปะนี่อมเละบอกว่าจะประคัดจอกสักการลุดเวลเช่นนี้อ้อนี่เฮียนชุดท่าดำนั่นหนวมเลือดตุกขานี่กุศิลนังเวลจมเวจวังเหล่ามอนี่ละเฮียนไล่ที่อมเซลบอกว่านี่ละเฮียนิน wedding photoshoot เตปอนเราหนีเมกบอกมอมอยโดนเลือดตุกอากดเตจเลนหน่วยจอกเฮียนินให้เฮ็ดลายต่อปะเฮียนมีเชมนังเตะมอเอาปากแม่ขาอันนี้เฮ็ดลายกัลเพเซลเฮียนิน village hall อันที่แต่เฮียนินฮอลเลยเดี๋ยวเราองว่าหลุดสินังแต่เห็นฟังก์ชันนี้หมดที่ปอนี่เทนอนนี่ให้ตีเขียนนะเทเบิลเราดามอมันสุดลำสุดสเตจตัวเราเดี๋ยวเป็นยังให้ lighting สเตจถึงคันอมเฟกกาชัดตบว่ะจนเฮ็ดละมาเฮนินอินเทียนะคันเราเสียมันก็มอให้เมาสไตล์เล็กคันนี้มอยตัวปัจจุบันไปดีไซน์ที่ยูนิคตัวปะมอทำให้มีป่าเทียนอันนี้ส่วนไลท์ก่อนเสียในไลท์เห็นนี่เบสินเรามาแต่เห็นดัดหลังนั้นละด่ากระดิ่งนั้นเราเราจัดเมียออกตัวตั้งแต่นี้ส่วนให้ยูรินอลสปอร์คาร์ได้ดันได้มาเวกมอจนให้ไลท์เห็นนี่นะปังไงก็มอตมนะเขาก็มอถึงขั้นให้ตัวเล็กโปฮีสไตล์ท็อปนี่ไหมดังได้ท็อปมอยท็อปว้าวมอเฮ็ดไรเฮียนันคาเฟ่เตอรี่ The Village Kitchen ที่บอกก็มอก็เช่นนี้นี่ที่เฮียนซอสลายซอorder นะเต้อันนี้หม้อ counter ส่วนในเวลามาเห็นชุดสังค่ะออกมาจุงเตะเฮียนอมอยลุตุกเฮียนให้ซอสลำปอสชุดนะข้าวมาให้ละมาเห็นไฮเจรังค่ะบอกก็มาแต่เห็นชุดเทปก็ถึงจะเห็นไรเฮ The Village Kitchen ที่อันนี้เฮ้ The Village Kitchen อันเมนูเฮ็ดละมาเห็นให้ smoking area ที่เตลออกมาจนเห็นไรเห็นอินเทียนะมอดละมาเฮียนินแมนอันนี้ที่เฮียนะช่วงให้เมาเตนเนนคานินที่คันเราปิงดังมอก็มอตำนักการชวนให้ไล่ที่ให้มอยลุตุกเบสินนะชวนอันตัวเล็กปกติการห้องชิมใช่ไหมนี่ที่เฮียนอากงคาร์คาบัมบูเวกคานินันเดียเตียงเจคานินไม่ใช่ลำบังฮีบอกว่าวิเมนที่เราเจก้าขาเตียงกันเห็นทั่วกันเนี่ยเตียงกันจวนให้เตียงฮีสิกรีเนี่ยมั้งไม่ลุมขาอันเช
chem thin boka he tiana exhaust ka he ta hian kal kwal chhawani hi Bantong village ah hianin cycling ati thei boka mo he tai reception building bul sira hianin cycling track kha an siam thla a he tai chuk zel hian mo a track kha Miller B he hoten an siam an ting ka ria cycle kha ho thein an siam atu chu darkar khata zani darkar nia zanga tiang chiten aren thei boka ma ni cycle te poken thei an tia chu cycling kha track oma ati thei boka ni hetlai hmuna hian thir sakor kha ti hian la a an khal chin don ani an track ka te chuan dinner einon dinner ah hianin hei chu phone an order mo einon ni lo phone sapat na hian ein steam perfect kani kha kha hei chu phone ani einon na tu zana hian hei light hian eng sapa moi le tuk video hianin a moi je hi lang chuak thei lo thin ani zoka eng phei breakfast hi chu complimentary ni a toast omelette te puri sabzi te serve ani reception hetlam parking om na lama hianin so tlai sana pheizel themo so tlai vela sonin ran vul na vel an lo siama chu en pheile chin lokang pheizel langai mo so tlai dewa son en pekal zel khanin kami mun kha ran vul vel na mun khanin ta mo sa zupui no vula so tai sa pakhat chu mua ta hian kel anam boka mo arten am boka ni hetla mate po hianin sakme kalam boka ingran mo bul na tor khani le mela chuan hei kal chet vel te pon lo nei mo kan kal chin vel ni o ti khan khati zong kha hetlai Bantong village kan thlen na cottage room tour te le a village shim a thil chi sang ele in te engemaw cycling ti te khating chi sang hetlai a hmun shim han fan kwal vel ani chu karon ti lan thei te chu ni le